ขออะไรพี่อย่างได้ไหมได้ขออุ้มซองแล้ว กลางดึกคืนหนึ่งที่พัทยาบนมอเตอร์ไซค์รับจ้างคันเดียว มีคนซ้อนกันไป3ชีวิตแม่คนหนึ่งอุ้มลูกอ่อนในห่อผ้าไว้ในอ้อมแขนข้างหลังยังมีเด็กหญิงตัวเล็กๆเกาะไปอีกคนปลายทางไม่ใช่โรงพยาบาลไม่ใช่บ้านญาติแต่เป็นวัดที่คุณแม่คนนี้กำลังจะไปรับจ้างล้างจานคนขับคืนนั้นชื่อคุณเพียววิ่งรถรับจ้างผ่านแอปที่คนพัทยาเรียกกันติดปากว่าโบ๊ทนี่แหละครับและพอถึงที่หมายจังหวะที่คุณแม่กำลังล้วงกระเป๋าจะจ่ายค่ารถทั้งฝั่งของตัวคุณเพียวเนี่ยกลับเอ่ยขออะไรบางอย่างที่คุณแม่เองยังอึ้งไปแป๊บหนึ่งขอแล้วไม่ได้เอาอะไรไปเลยด้วยแต่ค่ำคืนนั้นกลับเปลี่ยนไปทั้งคืนจะขออะไรเดี๋ยวผมเล่าให้ฟังตั้งแต่ต้นเรื่องนี้ถูกแชร์ออกมาจากผู้ใช้ชื่อ Very Good 926เล่าเหตุการณ์คืนหนึ่งบนถนนพัทยาคืนนั้นเป็นคืนที่คุณแม่มีงานคือต้องเข้าใจก่อนนะว่างานของคุณแม่คนนี้ไม่ใช่งานประจำไม่ใช่งานที่มีทุกวันเป็นงานรับจ้างล้างจานที่ร้านหรือทางงานจะเรียกไปช่วยเป็นครั้งเฉพาะวันที่ลูกค้าเยอะคืนไหนไม่มีคนเรียกก็คือไม่มีตังค์เข้าบ้านวันนั้นทีนี้พอคืนนั้นมีงานปุ๊บปัญหาถัดมาก็ตามมาทันทีคือลูก2คนจะเอาไปฝากใครกลางดึกคำตอบก็คือไม่ฝากพาไปด้วยทั้งคู่อุ้มคนเล็กไว้กับตัวให้คนโตนั่งซ้อนท้ายแล้วก็ขึ้นรถไปด้วยกัน3แม่ลูกคุณเพียวมารับเห็นภาพนี้ตั้งแต่แรกแต่ก็ไม่ได้พูดอะไรรับงานก็คือรับงานวิ่งไปตามที่หมายทีนี้ระหว่างทางเนี่ยคุณแม่ก็เล่าเรื่องตัวเองให้ฟังไปเรื่อยๆแบบที่คนไทยเราคุยกับคนขับรถนั่นแหละเล่าว่าเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวพ่อของเด็กเดินทางไปทำงานในพื้นที่ห่างไกลแล้วก็ไม่ได้ติดต่อกลับมาอีกเลยที่หนักกว่านั้นคือตัวคุณแม่เองไม่มีโทรศัพท์มือถือส่วนตัวเครื่องที่ถืออยู่เป็นของแม่ตัวเองก็เลยติดต่อกันไม่ได้ขาดกันไปดื้อๆแล้วก็เล่าต่อว่างานล้างจานไม่ได้มีให้ทำทุกวันต้องรอเขาเรียกคุณผู้ชมลองนึกภาพตามนะฮะระยะทางในเมืองพัทยาแบบนี้วิ่งกันไม่กี่นาทีบทสนทนาทั้งหมดนี้มันเกิดขึ้นในเวลาสั้นๆบนหลังมอเตอร์ไซค์ท่ามกลางลมและเสียงเครื่องยนต์แต่มันเป็นการเล่าที่ต่อกันเป็นชั้นๆชั้นแรกคือผัวหายชั้นที่2คือไม่มีมือถือของตัวเองชั้นที่3คือนานไม่มีทุกวันและชั้นสุดท้ายที่แม่ต้องเล่าเลยเพราะมันนั่งอยู่บนรถคันเดียวกันก็คือลูกอีก2คนคุณเพียวฟังไปขับไปผมเชื่อว่าตอนนั้นในหัวแกคงเริ่มคิดอะไรบางอย่างแล้วพอถึงวัดปุ๊บรถจอดคุณแม่เริ่มขยับหยิบเงินจะจ่ายค่าโดยสารปรากฏว่าคุณเพียวเอ่ยขึ้นมาก่อนว่าผมขออุ้มน้องได้ไหมอ้าวตรงนี้แหละที่คนอ่านเรื่องนี้แล้วสะดุดเพราะมันไม่ใช่ประโยคที่คนขับรถจะพูดกับผู้โดยสารคุณแม่ก็ส่งลูกน้อยในห่อผ้าให้ไปคุณเพียวรับมาอุ้มอยู่พักหนึ่งแล้วก็ส่งคืนให้แม่ก่อนจะบอกสั้นๆว่าไม่รับค่าโดยสารให้เก็บเงินก้อนนี้ไว้ซื้อนมให้ลูกคุณม่ายกมือไหว้ขอบคุณตัวคุณเพียวเองก็ยกมือรับไหว้แล้ว2ฝ่ายก็แยกย้ายกันไปทำงานของตัวเองต่อจบแค่นั้นเลยฮะไม่มีการถ่ายรูปคู่ไม่มีการเรียรัยโอ้โหผมอ่านถึงตรงนี้แล้วต้องหยุดคิดอยู่พักหนึ่งเลยครับเพราะลำดับมันสำคัญมากแกไม่ได้พูดว่าไม่ต้องจ่ายหรอกก่อนแล้วค่อยขออุ้มแต่แกขออุ้มก่อนแล้วค่อยไม่รับเงินทีนี้มาที่ตัวคุณเพียวหลายคนถามว่าคนขับโบ๊ทคืออะไรมันคือแอปเรียกรถสัญชาติเอสโตเนียชื่อโบ๊ทเข้ามาเปิดในบ้านเราตั้งแต่ราวปี 2563จุดขายคือตั้งราคาถูกกว่าเจ้าอื่นในตลาดค่าโดยสารมอเตอร์ไซค์ตามข้อมูลที่บริษัทเคยประกาศไว้เริ่มต้นกันที่25 บาทนะครับในพัทยาเที่ยวสั้นๆกลางเมืองก็ตกอยู่ราวๆ 25-40 บาทและไอ้เมืองพัทยาเนี่ยแหละคือสมรภูมิของคนขับกลุ่มนี้เพราะเคยมีทั้งการโกรธขันเรื่องใบขับขี่สาธารณะเคยมีทั้งการกระทบกระทั่งกับวินเจ้าถิ่นจนต้องเรียกคุยกันที่อำเภอพูดง่ายๆก็คือคนที่วิ่งรถแบบนี้กลางดึกไม่ใช่เศรษฐีหรอกครับรายได้ของแกมาจากการเก็บทีละ20-30 บาทเป็นเที่ยววิ่งกันทั้งคืนก่อนจะได้หลักร้อยหลักพันแล้วยังต้องหักค่าน้ำมันหักส่วนแบ่งให้แอปอีกการที่แกยกค่ารถ1เที่ยวให้ผู้โดยสารมันคือการยกรายได้จริงๆของแกไป1ก้อนไม่ใช่การใจดีด้วยเงินคนอื่นอันนี้ผมว่าเป็นหัวใจของเรื่องเลยฮะแล้วทำไมคนขับรถรับจ้างคนหนึ่งถึงยอมทำขนาดนี้ผมมองอย่างนี้นะคนที่ทำงานกลางคืนด้วยกันเนี่ยมันเห็นกันจากสายตาคุณเพียวออกมาวิ่งรถกลางดึกเพราะกลางวันหาไม่พอคุณแม่คนนั้นออกมาล้างจานกลางดึกเพราะกลางวันไม่มีใครเรียกมันคือคนหาเช้ากินค่ำเหมือนกัน2คนมาเจอกันบนถนนสายเดียวกันคนที่เคยลำบากมาก่อนเนี่ยมันดูออกว่าอีกฝ่ายลำบากจริงหรือลำบากปลอมไม่ต้องขอดูเอกสารรับรองความจนไม่ต้องกรอกแบบฟอร์มเห็นเด็ก2คนบนรถคันเดียวกันตอนดึกก็รู้แล้วส่วนอีกเรื่องที่ผมอยากให้คุณผู้ชมสังเกตให้ดีคือเรื่องมือถือฟังผ่านๆเหมือนเป็นรายละเอียดเล็กๆนะแต่มันคือแกนกลางของความจนสมัยใหม่เลยนะฮะการไม่มีมือถือของตัวเองในปีนี้มันไม่ได้แปลว่าแค่ไม่ได้เล่นโซเชียลมันแปลว่าอย่างน้อย3อย่างแรกใครจะติดต่อกลับมาก็ติดต่อไม่ได้พ่อของเด็กจะโทรมาก็โทรไม่ติดหรือจะทักมาก็ไม่ถึงมือคุณแม่โดยตรงเพราะเครื่องอยู่กับยายอย่างที่2
งานรับจ้างรายวันสมัยนี้เขาเรียกกันทางไลน์ทั้งกลุ่มแชททางโทรศัพท์ใครรับสายก่อนได้งานก่อนคนที่ไม่มีเครื่องอยู่ในมือตลอดเวลาก็คือคนที่ตกรอบตั้งแต่ยังไม่เริ่มอย่างที่ 3 สิทธิ์ต่างๆของรัฐทุกวันนี้ลงทะเบียนผ่านแอปกันหมดตรงนี้มีเรื่องที่ผมอยากจะฝากไว้จริงๆนะครับคุณแม่ที่มีลูกเล็กแบบนี้มีสิทธิ์อยู่ตัวหนึ่งชื่อเงินอุดหนุนเด็กแรกเกิดของกรมกิจการเด็กและเยาวชนเดือนละ600 บาทให้ตั้งแต่แรกเกิดจนถึง6 ขวบฟังดูไม่เยอะเนาะแต่600 บาทเนี่ยมันคือค่านมได้ 2-3 กระป๋องต่อเดือนและจุดที่คนพลาดกันเยอะที่สุดคือต้องไปลงทะเบียนเองที่ท้องถิ่นและเขาไม่จ่ายย้อนหลังให้ลงช้า1 เดือนก็หายไป1 เดือนใครที่บ้านมีเด็กเล็กแล้วยังไม่ได้ลงทะเบียนหรือรู้จักเพื่อนบ้านที่ยังไม่ได้ลงไปบอกเขาหน่อยนะฮะอันนี้ช่วยกันได้เลยไม่ต้องรอใครทีนี้ลองมาดูเลขกันแบบบ้านๆราคานมผงสูตร1กระป๋องขนาดกลางทุกวันนี้ราคาขายในห้างเริ่มกันที่200 กว่าบาทยี่ห้อดีหน่อยก็500ขึ้นรวมค่านมค่าแพมเพิร์สค่ากินของเด็กเล็ก1 คนต่อเดือนคนที่เคยเลี้ยงลูกจะรู้ดีว่ามันหลัก 3,000 ถึง 5,000 บาทสบายๆขณะที่ค่าแรงขั้นต่ำชลบุรีซึ่งเป็นจังหวัดค่าแรงสูงสุดกลุ่มหัวตารางของประเทศอยู่ที่วันละ400 บาทและนั่นคือค่าแรงของงานประจำนะครับส่วนงานล้างจานที่เขาเรียกเป็นครั้งเป็นคราวแบบนี้ได้เท่าไหร่ก็แล้วแต่งานแล้วแต่จำนวนชั่วโมงแล้วก็ไม่มีประกันสังคมไม่มีวันลาไม่มีอะไรทั้งนั้นคุณผู้ชมเห็นภาพไหมฮะค่ารถเที่ยวเดียวที่คุณเพียวยกให้อาจจะไม่ถึง40 บาทด้วยซ้ำมันไม่ได้ทำให้ชีวิตใครพลิกแต่สำหรับกระเป๋าที่มีอยู่ไม่กี่ร้อยบาทในคืนนั้นมันคือนมของลูกอีก1 มื้อจริงๆไม่ได้พูดให้ซึ้งเล่นๆทีนี้กลับมาที่ประโยคเด็ดของเรื่องคือคำว่าผมขออุ้มน้องได้ไหมทำไมต้องขออุ้มทำไมไม่โบกมือบอกไม่เอาตังค์ไปเลยให้จบๆผมว่าอันนี้น่าสนใจมากถ้าให้เดานะฮะคนที่ไม่เคยลำบากจะไม่รู้ว่าการถูกสงเคราะห์ต่อหน้าคนอื่นมันรู้สึกยังไงโดยเฉพาะกับแม่ที่กำลังพยายามยืนด้วยขาตัวเองอยู่ทุกวันการที่ใครสักคนโบกมือบอกว่าไม่ต้องจ่ายหรอกสงสารมันมีกลิ่นของการถูกมองว่าจนมันทำให้คนรับต้องก้มหน้าแต่การขออุ้มลูกก่อนเนี่ยมันคลิกตำแหน่งกันทั้งหมดเพราะจังหวะนั้นคนที่เป็นผู้ให้คือคุณแม่ตัวคุณแม่เองเป็นฝ่ายอนุญาตเป็นฝ่ายส่งลูกให้เป็นฝ่ายไว้ใจมอบสิ่งที่มีค่าที่สุดในชีวิตให้คนแปลกหน้าชั่วครู่พอ2 ฝ่ายเท่ากันแล้วปุ๊บเงินที่ตามมาทีหลังมันก็เลยไม่ใช่ทานแต่กลายเป็นของฝากที่ผู้ใหญ่คนหนึ่งให้เด็กซึ่งในวัฒนธรรมไทยเราเนี่ยการให้ตังค์เด็กมันเป็นเรื่องปกติมากไม่มีใครรู้สึกต่ำต้อยเวลามีคนหยิบแบงค์ใส่มือลูกตัวเองแล้วสังเกตท่าปิดท้ายนะฮะคุณแม่ยกมือไหว้คุณเพียวยกมือรับไหว้ไม่ใช่ปัดมือบอกไม่เป็นไรไม่เป็นไรแกรับไหว้คือแกรับคำขอบคุณนั้นไว้อย่างเต็มภาคภูมิให้เกียรติกันทั้ง2 ฝ่ายเรื่องมันเลยจบสวยแบบไม่มีใครเสียหน้าเอาละทีนี้ผมขอพูดเรื่องที่มันขมขึ้นมาหน่อยนะครับเพราะภาพเดียวกันนี้ถ้ามองด้วยสายตาของคนทำเรื่องความปลอดภัยบนถนนมันคือภาพที่น่าห่วงมาก4 ชีวิตบนมอเตอร์ไซค์คันเดียวกลางดึกมีทารกในห่อผ้าอยู่ในนั้นด้วยตัวเลขที่กรมควบคุมโรครวบรวมไว้ในปี 2567 ปีเดียวคนไทยเสียชีวิตจากอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์ 14,000 กว่าคนคิดเป็นราว 80% ของคนที่ตายบนถนนทั้งหมดและชลบุรีก็เป็นจังหวัดที่ติดกลุ่มหัวตารางของประเทศมาตลอดส่วนตัวเลขที่ผมว่าน่าตกใจที่สุดคืออัตราการสวมหมวกกันน็อกของเด็กที่ซ้อนท้ายข้อมูลจากมูลนิธิไทยโรสกับสสสระบุว่าเคยต่ำถึงระดับ 8% ก่อนจะขยับขึ้นมาได้ราว 16% ในปี 2566ฮะ16% เนี่ยนะแปลว่าเด็ก10 คนที่นั่งซ้อนท้ายอยู่ตอนนี้มีไม่ถึง2 คนที่ใส่หมวกที่เหลือคือหัวเปล่าล้วนๆแต่ผมจะไม่ไปตำหนิคุณแม่คนนี้เด็ดขาดนะฮะเพราะถ้าย้อนกลับไปดูโจทย์ของแกในคืนนั้นมันไม่มีทางเลือกอื่นให้เลือกจริงๆศูนย์พัฒนาเด็กเล็กของท้องถิ่นบ้านเราส่วนใหญ่เปิดเช้าปิดบ่ายและรับเด็กที่โตระดับ 2-3 ขวบขึ้นไปไม่มีที่ไหนเปิดตอน 4 ทุ่ม 5 ทุ่มเพื่อรับลูกของคนที่ต้องไปล้างจานแล้วเมืองอย่างพัทยาเนี่ยเศรษฐกิจของเมืองมันเดินด้วยกลางคืนเป็นหลักร้านอาหารโรงแรมงานเลี้ยงงานวัดแรงงานพวกนี้เข้างานตอนที่ศูนย์เด็กเล็กปิดไปนานแล้วประกอบกับตัวเลขจากสำนักงานสถิติแห่งชาติแรงงานนอกระบบของไทยมีประมาณ21 ล้านคนมากกว่าครึ่งหนึ่งของคนทำงานทั้งประเทศคนกลุ่มนี้คือคนที่ไม่มีประกันสังคมไม่มีสวัสดิการไม่มีเงินสงเคราะห์บุตรแล้วก็ไม่มีที่ฝากลูกส่วนครอบครัวเลี้ยงเดี่ยวในไทยข้อมูลที่อ้างอิงกันบ่อยที่สุดจากรายงานร่วมของสภาพัฒน์กับกองทุนประชากรแห่งสหประชาชาติอยู่ที่ราว 1,300,000 กว่าครัวเรือนและในจำนวนนั้นราว 80% คือแม่เลี้ยงเดี่ยวรวมความแล้วก็คือคุณแม่ในเรื่องนี้ไม่ใช่กรณีพิเศษอะไรเลยแกคือ1 ในคนเป็นล้านที่คืนนี้ก็กำลังอุ้มลูกออกไปหางานเหมือนกันเพียงแต่คืนนั้นแกบังเอิญเจอคนขับรถที่ชื่อเพียวแล้วเรื่องนี้จะไปจบตรงไหนถ้าดูจากที่ผ่านๆมานะครับ
เคสน้ำใจของคนขับรถรับจ้างในบ้านเราพอกระแสแรงถึงจุดหนึ่งทางบริษัทแพลตฟอร์มมักจะออกมาเชิดชูคนขับมีทั้งมอบรางวัลมีทั้งเวทีประกาศเกียรติคุณประจำปีกันเป็นเรื่องเป็นราวผมก็ลุ้นให้คุณเพียวได้อะไรกลับไปบ้างเหมือนกันแกสมควรได้แต่ต้องบอกแบบนี้ก่อนนะฮะว่าเรื่องนี้จะดังหรือไม่ดังจะมีใครมาให้รางวัลแกหรือเปล่าแกก็คงขับรถของแกต่อไปเหมือนเดิมเพราะดูจากวิธีที่แกทำในคืนนั้นมันไม่มีกลิ่นของคนที่ทำเพื่อให้ใครเห็นเลยแม้แต่นิดเดียวคุณผู้ชมครับเรื่องแบบนี้พอเล่าจบคนมักจะบอกว่าสังคมไทยยังมีน้ำใจซึ่งก็จริงแต่ผมอยากให้คิดต่ออีกนิดการที่ค่านมของเด็กคนหนึ่งต้องมาขึ้นอยู่กับว่าคืนนั้นแม่เขาจะเรียกรถเจอคนขับใจดีหรือเปล่ามันแปลว่าตะข่ายที่ควรจะรองรับคนกลุ่มนี้ไว้มันขาดเป็นรูใหญ่มากและคนที่มาปะรูนั้นให้ชั่วคราวไม่ใช่หน่วยงานไหนเลยเป็นคนหาเช้ากินข้ามอีกคนที่บังเอิญขับรถผ่านมาถ้าคืนนั้นคุณเป็นคนขับเห็นแม่อุ้มลูกอ่อนกับพี่สาวตัวเล็กขึ้นรถมาตอนดึกแล้วปลายทางคือไปล้างจานคุณจะกดรับตังค์ตามปกติหรือจะทำแบบคุณเพียวลองคุยกันดูในคอมเมนต์นะฮะ